Good afternoon, everyone. Welcome to Case Place. ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคสขอเล่า Case Place นะคะหวังว่าทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ดีในวันปีใหม่กับครอบครัวกับเพื่อนหรือกับคนรักนะคะ แล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการปี 2023 ปีกระต่ายก้าวกระโดดพี่เคสจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในการสมัคร Visitor Visa Tourist Visa หรือว่าบางคนจะเรียกว่า Temporary Resident Visa ของประเทศแคนาดาโดยที่มีพี่โมแกนเขียนจดหมายเชิญหลังจากที่เราเป็นแฟนกันได้เพียง1 เดือนเท่านั้นแซ่บปะเลิศปะรู้จักคู่2 เดือนฉันก็บินไปหาที่แคนาดาแล้วนะคะไม่คือนะตอนนั้นนะที่ตัดสินใจไปเที่ยวไม่ใช่เพราะว่าเฮ้ยแบบอุ๊ยฉันรักมากนะตอนนั้นก็คือคิดว่าถือโอกาสไปเที่ยวประเทศแคนาดาด้วย1แล้วก็ถือโอกาสไปเยี่ยมครอบครัวพี่มอร์แกนเนาะเพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยไหนๆมันก็ไหนๆแล้วอะถ้ามันจะใช่ก็คือให้มันใช่ไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาแบบรักทางไกลแล้วก็มารู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวเขาไม่ได้ชอบเราหรือว่าบริเวณเขาเรียกว่าอะไรอะ environment ของเขาเนี่ยมันเข้ากับเราไม่ได้ก็คือมาดูให้เห็นกับตาตัวเองว่าเราจะไปกับความสัมพันธ์นี้ต่อไหมแล้วก็นี่แหละค่ะมาจบที่พี่เคอยู่ที่ประเทศแคนาดานะปัจจุบันนะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เคจะมาเล่าว่าในจดหมายเนี่ยเขียนอะไรกันบ้างแล้วเตรียมเอกสารยังไงคงไม่ลงดีเทลเกี่ยวกับการกรอกเอกสารนะคะเพราะว่าพี่เคคิดว่าใน YouTube หรือว่าใน Google ต่างๆเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปเยอะมากๆแล้วที่เราเขียนให้กับ Immigration ในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ภายใน2 อาทิตย์พี่เคก็ได้ไปทำ biometrics แล้วก็อีก1 อาทิตย์พี่เคก็ได้วีซ่ามาเลยจำนวน3 ปีเพราะว่าณตอนนั้นพาสปอร์ตมีอายุแค่3 ปีเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงบ้างค่ะแรกนะนี่เลยแล็ปท็อปการสมัครวีซ่ามีการมีแล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าเอกสารในการพิมพ์เยอะมากเตรียมตัวเองนะทำด้วยตัวเองสมัครเองไม่ใช้เอเจนซี่เพราะว่าคิดว่าเอเจนซี่เขาไม่ได้รู้ว่าแบบไม่ได้รู้เกี่ยวกับตัวเรามากเท่าเราอะเป็นแนะนำให้ทำวีซ่าเองดีที่สุดนะคะหรือว่าปรึกษากับแฟนต่างชาติของคุณเนาะช่วยกันแบบ correct grammar หรืออะไรต่างๆไม่ต้องจ้างเอเจนซี่อันดับแรกพี่เคสให้พี่โมแกนเขียนจดหมายเชิญก่อนเดี๋ยวเรามาค่อยๆอ่านด้วยกันเนาะว่าพี่โมแกนเขียนอะไรไปบ้างมาดูกันก็พี่โมแกนอันดับแรกเลยพี่แกนก็ Dear Sir and Madam for sure เขาก็เขียนว่า My name is Morgan Clontag แล้วเขาก็เขียนว่าฉันเกิดวันที่นี้นะคือเหมือนบอกเล่าประวัติคร่าวๆของตัวเอง I was born on April 11th Canadian citizen living at แล้วก็เขาก็ใส่ที่อยู่ของเขาไปก็คือเหมือนเกริ่นชื่อวันเกิดเป็น citizen นะอาศัยอยู่ที่นี่นะแล้วอยู่กับใครฉันทำงานเป็น Web Developer Graphic Design for 6 years พี่โมแกนเป็น Web Developer เนาะ6 ปีที่บริษัทนี้นะก็คือเขียนคร่าวๆเกี่ยวกับประวัติของตัวเองเนาะหลังจากนั้นวรรคต่อไปเนี่ยพี่โมแกนเขียนว่าในจดหมายนี้ฉันต้องการที่จะ invite การเกตด็อกจันซึ่งพี่เคสเองนะคะสำหรับตรงนี้สำคัญมาก a short stay to Canada มาเพื่ออยู่ชั่วคราวในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นสำคัญมากนะคะประโยคตรงนี้ She was born on ก็คือเขียนดีเทลของพี่เกสอาศัยอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำอะไรอยู่แล้วประโยคที่สำคัญก็คือว่าเคสเนี่ยจะไปอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขานะตั้งแต่วันที่9จนถึงวันที่23 เมษายน She's my girlfriend Of course you have to mention that right like you have to say like she's my girlfriend she's my partner she's my common law partner whatever แต่ว่าต้อง mention สถานะไปด้วยแล้วก็ spend time with me and friends and familyแล้วก็บอกไปด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาต้องให้แฟนของคุณนะคะของทุกๆคนเขียนไปด้วยว่าฉันมีแพลนที่จะพาไปที่ Okanagan Valley and taking part in various outdoor activities hiking kayaking biking for 2 weeks จริงๆตอนนั้นไป3 อาทิตย์นะแต่ว่าณจดหมายอ่ะเขียนไปแค่2 weeks so wellหลังจากนั้นก็บรรทัดต่อไปเขียนเกี่ยวกับเคสแล้วว่าเฮ้ยเนี่ย Kate has saving from Thailand ก็คือเขามีเงินเก็บจากประเทศไทยมานะแล้วก็เขาจะใช้เงินเนี้ยในการ afford to stay in Canada พี่เกสสปอนเซอร์ตัวเองด้วยเงินของตัวเอง bank statement ของตัวเองนะคะ
she's genuine visitor to who will never overstay their visas พี่เคทไม่เคย overstay ที่ประเทศไหนเลยไม่มีประวัติเขาเรียกว่าอะไรไม่มีประวัติที่ไม่ดีอ่ะก็คืออยู่ตรงตามเวลาตลอด overstay สำคัญนะคะสำหรับการสมัครวีซ่าแต่ละประเทศสำคัญหมดณปัจจุบัน she holds a work and holiday visa in Australia แล้วก็เขียนไปวัน expiry date ใช่ไหม and set to return thereafter her trip to Canada ก็คือว่าแล้วเขาก็จะกลับออกจากประเทศแคนาดาอย่างแน่นอนที่สำคัญของวีซ่า visitor visa หรือว่า tourist visa อันตัวเนี้ยก็คือการ convincing immigration that you will return to your country ก็คือพยายามจูงใจเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยฉันจะไม่มีทางอยู่ต่อมากกว่านี้แน่นอนเพราะฉันมีภารกิจมีครอบครัวมีงานมีหนี้มีทุกอย่างอยู่ที่ประเทศของฉันแล้วฉันจะกลับแน่นอนอันนี้สำคัญมากนะคะว่าการขอวีซ่าในประเทศแคนาดาครั้งแรกพยายาม convincing เจ้าหน้าที่หรือ officers เนี่ยว่าเราจะไม่อยู่ประเทศนี้นานแน่นอนก็พี่โมแกนก็ attach ไฟล์เป็นแบบ birth certificate ต้องมี proof ตรงนี้ไปด้วยนะคะก็คือเป็น passport หรือว่า birth certificate ของแฟนของคุณเนี่ยใส่ในจดหมายไปด้วยแล้วก็ attach เป็นไฟล์ไปด้วยสำคัญมากส่งไปแค่จดหมายไม่แน่นส่ง birth certificate ไปเลยก็คือใบเกิดของแฟนคุณอะเข้าไปในไฟล์ support document ด้วยนี่แหละ I look forward to hear from you แล้วก็เขียน address แล้วก็นี่คือจดหมาย invitation letter ที่มอร์แกนเขียนให้เคทนะวันที่จะเดินทางมาประเทศแคนาดาปี 2019 หลังจากนั้นเรามาดูจดหมายที่พี่เคทเขียนให้ตัวเองดีกว่าเนาะพี่เคทเขียนให้ตัวเองนะก็สั้นๆไม่ได้ยาวมากประมาณ3 paragraph ก็เขียนว่า to whom it may concern ก็เขียนแนะนำตัวเองเป็น Thai citizen เกิดวันที่เท่าไหร่แล้วเขียนจดหมายนี้มาเพื่อขอให้ทาง officer หรือว่าทาง immigration เนี่ย grant my visitor visa to Canada the reason for applying to visit my boyfriend Mr. Morgan Clontac for his birthday on April 11th ก็บอกบรรทัดแรกเขียนจ่าหัวไปเลยว่าฉันสมัครวีซ่าอะไรเพื่ออะไรเขาเป็นใครวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เอาให้บรรทัดแรกเอาให้เห็นชัดเคลียร์ไปเลยแล้วหลังจากนั้นบรรทัดต่อไปถึงเขียนโปรไฟล์ของตัวก็เขียนไปว่าเรียนจบที่ไหนทำงานอะไรตั้งแต่พศอะไรไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเขาเรียกว่า travel history เนี่ยสำคัญนะคะมันดูให้เราว่าเราดูเป็นนักท่องเที่ยวนิดนึงถ้าใครมีพาสปอร์ตแบบขาวเลยไม่เคยออกนอกประเทศเลยอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบ suspicious นิดนึงว่าแบบเฮ้ยไม่เคยเที่ยวเลยเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้วีซ่านะคะคุณมีสิทธิ์ได้วีซ่าแน่นอนถึงแม้พาสปอร์ตคุณจะขาวถ้าเอกสารคุณแน่นพอเอกสารแน่นในที่นี้หมายถึงว่าทั้งเอกสารที่แฟนพาร์ทเนอร์ของคุณเตรียมให้และเอกสารที่เราเตรียมให้ตัวเองเนาะเขียนไปว่าเนี่ยแล้วตอนนี้ฉันอยู่ที่ address นี้นะทำอะไรอยู่แล้วยังไงฉันก็จะกลับมาเพราะฉันยังมีวีซ่าอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียแล้วหลังจากนั้นบรรทัดต่อไปพี่เคทเขียนเกี่ยวกับมอร์แกนเนาะว่าแบบมอร์แกนเนี่ยเป็น Canadian citizen นะแล้วก็เกิดวันนี้อาศัยอยู่ที่นี่แล้ว my plan เนี่ยแพลนของเคทเนี่ยเคทต้องการจะไปอยู่ตั้งแต่วันที่9 เมษายนจนถึงวันที่23 เมษายนแล้วก็จะกลับละในระหว่างที่อยู่ในฉลองวันเกิดเจอครอบครัวเจอเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนก็บอกไปด้วยนะสัก 2-3 ที่เมนชั่นไปจะ 2-3 ที่ไปwine tasting ไป winery ไป Okanagan Valley อะไรก็ว่าไปบรรทัดสุดท้ายสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับ financial ของตัวเองเนาะพี่เคทเขียนว่าเราเนี่ยมีเงินเป็นออสเตรเลียนดอลลาร์ก่อนที่จะมาถึงออสเตรเลียมี 5,000 อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราถึงได้ทำการสมัครวีซ่ามาออสเตรเลียได้แต่ว่าหลังจากนั้นที่เราทำงานไปเนี่ยในออสเตรเลียเราก็มีเงินเพิ่มเข้ามาอีกเนาะอีก 5,000 ฉันเคยทำงานตรงนี้ในออสเตรเลียณตอนนี้ปัจจุบันมีเงินในแบงก์อยู่ที่ 10,000 ดอลอารมณ์ประมาณนี้นะคะณตอนนั้นบุ๊กตั๋วที่จะบินกลับไปประเทศออสเตรเลียไม่ได้จองตั๋วจากประเทศไทยหรือออสเตรเลียไปแคนาดาหรือว่าจองตั๋วเที่ยวบินออกจากประเทศแคนาดาคือไม่ได้จองตั๋วเลยแต่ว่าณตอนนั้นน่ะ
จองตั๋วเครื่องบินจากประเทศไทยกลับไปที่เมลเบิร์นก็คือต้องการที่จะโชว์เขาว่าแบบเหมือนเอาเอกสารตัวเองให้แน่นก็คือไม่อยู่ต่อหรอกพันวันนี้ฉันมีตั๋วเครื่องบินจากเมืองไทยกลับไปเมลเบิร์นแล้วเคลียร์เนาะก็คือไม่มีตั๋วไปแคนาดาไม่มีตั๋วกลับออกแคนาดาเพราะเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้วีซ่าหรือเปล่าแล้วการขอรีฟันตั๋วเครื่องบินมันเป็นเรื่องที่ยากเนาะก็เลยซื้อตั๋วอย่างอื่นแทนถ้าเป็นคนอื่นถ้าไม่ได้จะเดินทางออกนอกประเทศก็อาจจะเป็นการโชว์ว่าฉันส่งจดหมายการทำงานว่าฉันจะต้องกลับมาที่บริษัทนี้วันนี้แล้วได้การ authorize จากเจ้านายถ้าเธอต้องการ if you need any more information or further information you can contact my boss ก็คือให้ details เจ้านายของคุณไปการมีอาชีพอยู่ที่ประเทศต้นทางประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆเนี่ยมันจะทำให้เอกสารนั้นยิ่งแน่นมากขึ้นว่าเราจะไม่อยู่หรือว่าจะไม่มาทำอะไรผิดกฎหมายในประเทศของเขาสำคัญมากนะคะแล้วก็นี่แหละก็ส่งบอกว่าก็เขียนเฉพาะว่าฉันตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ไปเจอครอบครัวของมอร์แกนเพื่อนของมอร์แกนถ้าเธอต้องการอะไรก็อย่าลืมติดต่อฉันมาแล้วก็ให้ดีเทลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลไปณตอนนั้นนะคะดู travel history เดี๋ยวพี่เคจะให้ดูคร่าวๆเป็นในนี้แล้วกันเนาะพี่เคก็ทำเป็นแบบเป็นไฟล์หน้าพาสคือณตอนนั้นเปลี่ยนพาสปอร์ตแล้วใช่ปะคือต้องให้แม่กลับไปหาพาสปอร์ตอันเดิมแล้วก็ส่งมันแบบหน้าวีซ่าต่างๆที่เคยไปเที่ยวมาก่อนทำไมมันไม่เลื่อนแล้วตอนนั้นก็คือส่งไปว่าแบบเป็นสแตมป์ประเทศต่างๆส่งหน้ามันก็เบลอเนาะตามธรรมชาติของแม่เราที่ถ่ายรูปไม่ชัดอย่างเงี้ยมันก็จะเบลอบ้างก็ไม่เป็นไรพี่ก็ส่งไปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะตอน visitor visa ไม่มีการตรวจสุขภาพนะคะไม่ต้องเป็นห่วงถ้าเราไม่ได้อยู่เกิน6 เดือนเขาจะไม่ถามให้คุณแบบตรวจสุขภาพหรอก biometrics เนี่ยมีอายุอยู่ตั้ง10 ปีไม่ว่าจะยังไงเนี่ยคุณจะทำวีซ่าใหม่กี่ครั้งจะสมัคร permanent resident หลังจากที่ได้ visitor visa แล้วเนี่ยก็ยังใช้ biometrics อันเดิมได้ไม่ต้องทำอันใหม่ภายใน10 ปีนั้นนะคะค่าสมัคร visitor visa อยู่ที่ $1,000 หรือประมาณ 2,500-2,600 บาทไทยประมาณนี้นะคะแล้วก็ biometrics นะตอนนั้นพี่กับค่าส่งพาสปอร์ตไปในพี่เคสจ่ายรวมๆไปประมาณ$150 Australian dollars เนาะก็ไม่ได้แพงมากค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงเลยสำหรับการสมัครวีซ่าด้วยตัวเองถ้าเป็นเงินไทยราวๆ 3,000 บาทแน่นอนเราจะต้องไปทำ biometric ที่ VFS นะคะ VFS ก็เหมือนแบบ VFS Global ก็เหมือนแบบเป็นบริษัทที่จ้างมาเพื่อแบบ correct information ต่างๆจากเราก็จะส่งเอกสารผ่าน VFS นะคะแล้ว VFS ก็จะส่งเอกสารต่อไปให้กับกงสุลหรือว่าส่งให้กับ Embassy Immigration ต่างๆเขาตัดสินใจเสร็จเราก็ต้องส่งพาสปอร์ตให้ VFS ก็ส่งมันเป็นตัวกลางส่งให้เรานะคะพี่แค่2 อาทิตย์เท่านั้นมันเร็วมากเพราะว่าเรามั่นใจในเอกสารเราในระดับหนึ่งแล้วว่ามันแน่นพอประมาณนั้นนะคะมีแบบพวกแบบหน้าพาสปอร์ตของตัวเองเนาะแล้วก็ itinerary ก็เหมือนแบบแพลนที่ในจดหมายแล้วว่าแบบจะไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปถ่ายเนาะแล้วก็จะมีพวกแบบ IM 5257ก็คือพวกแบบเอกสารที่เราต้องกรอกเป็นแบบฟอร์ม attach file ไปด้วยง่ายมากสมัครออนไลน์ไม่ต้องไปจ้างเอเจนต์สมัครด้วยตนเองได้เลยนะไม่ต้องเสียเงินด้วยแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเสียเงินจ้างแบบ10,000-20,000เห็นหลายคนมาโพสในกลุ่มว่าแบบเอเจนต์คิดเป็น10,000-20,000เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ผ่านด้วยแล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรเงี้ยอย่างน้อยสมมุติถ้าคุณไม่ผ่านครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเหตุผลมาว่าเพราะอะไรถึงไม่ผ่านแล้วแบบต้องแก้ยังไงบ้างพี่คิดว่าทำเองดีที่สุดนะคะหรือวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะว่าจุดประเด็นก็คือต้อง convincing officers ว่าเราจะกลับไปประเทศของเราจะไม่อยู่ต่อแน่นอนเรามีอาชีพที่มั่นคงมีการงานที่มั่นคงแต่บางคนเนี่ยไม่ได้มีงานไม่ได้มีเงินกังวลว่าจะไม่ผ่านไม่ต้องกังวลนะคะสมมติว่าคุณคบกับแฟนได้ระยะหนึ่ง6 เดือนอะไรเงี้ยแล้วแฟนคุณเขียนจดหมายเชิญแล้วก็พร้อมทั้งแนบbank statement ของแฟนคุณไปด้วยว่าเขาจะรับผิดชอบทั้งหมดทั้งที่อยู่อาศัยทั้งการเงินทั้งตั๋วเครื่องบินต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวก็คุยกับแฟนว่าจะทำยังไงให้เอกสารแน่นแล้วก็ให้แฟนช่วยเขียนจดหมายเชิญเขียนดีเทลลึกๆโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้แค่นี้นะคะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะหมายถึงว่าเคลียร์เหมือนเคสก็พูดงงๆเล่างงๆก็คือพยายามจะแบบทำให้เคลียร์มากที่สุดหากมีใครมีคำถามอะไรก็ตามนะคะทักมาได้ที่เพจเคสขอเล่าเคสเพลใน Facebook เนาะกดไลค์กดแชร์
แน่นอนเพราะเคสอยากให้มันแบบอยากให้มีคน follow ถึง 1,000 สักทีอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบไม่ได้เงินก็ได้แต่ว่าอยากจะแบบเปิดรายได้เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอตัดต่อต่อไปนะคะไม่ได้เงินไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยถ้ามีถึงยอด follow ถึง 1,000 มันก็รู้สึกแบบเดี๋ยวเรากลับมาทำใหม่ก็ได้อะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะบ๊ายบาย love you